สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ6 โมงครึ่งโอ้ยหนาวครับก็มาฮอดหมายนะครับนี่ครับสภาพหมายเป็นที่เป็นทุ่งนะครับปราสาทนะครับติดทางนะครับติดทางกะมาเห็นนกไว้ครับเที่ยวก่อนว่าใส่แล้วแต่ว่าบ่ได้นะครับมื้อนี้มาแก้มือนะครับเที่ยวก่อนอาจสิใส่บ่ถึกหม่องมันนำเดี๋ยวมื้อนี้มาแก้มือเบิ่งครับมีนกอ่างนะครับนกอ่างเสียงดีตัวนึงโอ้ยคารมหลายเดี๋ยวทาฟังรถนะครับเดี๋ยวทาฟังรถเดี๋ยวผมไปหาวงไส้ก่อนครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ามันสิเป็นใดมันสิคือบ่นะครับมันสิมาโนมื้อนี้มาเทื่อก่อนบ่ได้เดี๋ยวมื้อนี้มาแก้มันครับ
นับเบื้องหางมี13 เส้นนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะครับ13 เส้นครับถือว่าโอเคนะครับตัวนี้นกเดี๋ยวผมขอเบิ่งคลิปก่อนว่าแม่นตัวอ่างบ่นะครับ